สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดคุยทำความรู้จักกราฟเทคนิคอลอิชิโมกุคาวนะครับกราฟเมฆหมอกหรืออิชิโมกุคาวถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือวิเคราะห์หุ้นแนวเทคนิคอลอนาลิซิสก็มาทำความรู้จักส่วนประกอบต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นอิชิโมกุคาวนะครับก็จะมีเส้นเซนโคสแปน A นะครับเส้นสีเขียวนะครับแล้วก็มีเส้นเซนโคสแปน B เส้นสีแดงนะครับส่วนตรงกลางนี่ก็จะเรียกว่าคาวหรือคูโมนะครับแล้วก็จะมีเส้นด้านล่างอีก3เส้นนะครับก็จะมีเส้นคิจุนเส้นนี้นะครับแล้วก็เทนแคนเส้นสีฟ้านี่นะครับแล้วก็จะมีชินโคสแปนเส้นสีเขียวนี่นะครับโดยส่วนที่เหมือนเมฆคูโมที่เป็นพื้นที่ตรงกลางระหว่างเส้นเซนโคสแปน A และสแปน B นั้นคือหัวใจของอินดิเคเตอร์อิชิโมกุซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ใช้สามารถดูแนวโน้มได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายโดยถ้ากลุ่มก้อนเมฆนั้นอยู่เหนือราคาแปลว่าแนวโน้มหลักเป็นขาลงกับกันถ้าราคาอยู่เหนือกลุ่มเมฆก็แปลว่าแนวโน้มหลักเป็นขาขึ้นความหนาของก้อนเมฆนั้นแสดงถึงความแข็งแกร่งของแนวโน้มถ้าขนาดของเมฆหนาแปลว่าแนวโน้มทิศทางนั้นมีความแข็งแกร่งจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นเซนโคสแปน B นั้นสร้างมาจากค่าเฉลี่ยของช่วงเวลาที่ยาวกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเซนโคสแปน B อยู่ด้านบนแปลว่าแนวโน้มเป็นขาลงกับกันถ้าเซนโคสแปน B อยู่ด้านล่างก็แปลว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นโดยใช้หลักการเหมือนกับการเรียงตัวของเส้นค่าเฉลี่ย moving average ครับก็เส้นเซนโคสแปน B เส้นสีแดงนี่นะครับถ้าราคาอยู่เหนือเส้นนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับถ้าราคาอยู่ใต้เส้นนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับก้อนเมฆยังช่วยบอกลำดับความสำคัญของสัญญาณซื้อขายด้วยเช่นสัญญาณซื้อที่เกิดตอนที่ราคาอยู่เหนือก้อนเมฆแนวโน้มขาขึ้นสัญญาณซื้อนั้นย่อมมีนัยยะมากกว่าสัญญาณซื้อที่เกิดตอนราคาอยู่ใต้ก้อนเมฆส่วนประกอบหลักของกราฟเมฆหมอกแบบอิชิโมกุนั้นคือเส้นต่างๆ5เส้นซึ่งแต่ละเส้นมีสูตรที่ใช้คำนวณดังนี้1เส้นคิจุนเซนหรือที่เรียกอีกชื่อว่า Base Period คำนวณมาจากราคาสูงสุดในรอบ26วันบวกราคาต่ำสุดในรอบ26วันหาร2หมายเหตุ26วันคือค่า default ของเส้นคิจุนเซน2เส้นเทนแคนเซนหรือที่เรียกอีกชื่อว่า conversion period คำนวณมาจากราคาสูงสุดในรอบ9วันบวกราคาต่ำสุดในรอบ9วันหาร2 9วันคือค่า default ของเส้นเทนแคนเซน3เส้นเซนโคสแปน A หรือที่เรียกอีกชื่อว่า leading สแปน A คำนวณมาจากเทนแคนเซนบวกคิจุนเซนหาร2เส้นเซนโคทั้งสแปน A และ B จะต้องพลอตไป26วันข้างหน้า
4. เส้นเซนโคสแพน B หรือที่เรียกอีกชื่อว่า leading span B คำนวณมาจากราคาสูงสุดในรอบ52วันบวกราคาต่ำสุดในรอบ52วันหาร2 52วันคือค่า default ของเซนโคสแพน B และเส้นเซนโคทั้งสแพน A และ B จะต้องพลอตไป26วันข้างหน้า 5. เส้นชินโคสแพนหรือที่เรียก lagging span คำนวณมาจากราคาปิดของวันนี้แล้วพลอตย้อนหลังไป26วันครับก็ส่วนประกอบของเส้นต่างๆ5เส้นนะครับ1. กลยุทธ์เทนแคนคิจุน crossover มีความใกล้เคียงกับกลยุทธ์ที่ใช้เส้นค่าเฉลี่ย2เส้นตัดขึ้น moving average crossover ค่อนข้างมากแต่ในกรณีของกราฟเมฆหมอกอิชิโมกุคาวเราจะใช้เส้นเทนแคนสีฟ้าซึ่งเป็นเส้นที่มีพีเรียดสั้นกว่าตัดขึ้นเหนือเส้นคิจุนสีส้มเป็นสัญญาณซื้อโดยจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมในตำแหน่งที่เส้นตัดกันด้วยว่ามันอยู่เหนือก้อนเมฆคุโมหรือไม่จุดขายเส้นเทนแคนสีฟ้าตัดลงใต้เส้นคิจุนสีส้มครับกลยุทธ์ที่1ก็เป็นการใช้เส้นตัดกันนะครับก็มี2เส้นนะครับคือเส้นเทนแคนเซนแล้วก็เส้นคิจุนเซนนะครับถ้าเส้นเทนแคนเซนเส้นสีฟ้าตัดขึ้นก็คือสัญญาณให้ซื้อนะครับถ้าเส้นสีฟ้าตัดลงก็คือสัญญาณให้ขายนะครับ 2. กลยุทธ์ซื้อเมื่อราคาปิดเหนือเส้นคิจุนจะใช้ราคาและเส้นคิจุนสีส้มซึ่งเป็นแกนหลักโดยจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมในตำแหน่งที่เกิดสัญญาณด้วยว่าอยู่เหนือเมฆคุโมหรือไม่จุดเข้าซื้อราคาปิดอยู่เหนือเส้นคิจุนสีส้มจุดขายราคาปิดอยู่ใต้เส้นคิจุนครับก็อีกกลยุทธ์หนึ่งก็จะไปเป็นการใช้ราคาปิดนะครับแล้วก็ดูเส้นสีส้มคิจุนเซนนะครับเส้นนี้เส้นเดียวนะครับถ้าราคาปิดอยู่เหนือเส้นคิจุนก็คือซื้อนะครับถ้าราคาปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นคิจุนก็คือขายนะครับแต่อันนี้จะดูกราฟเมฆหมอกด้วยนะครับถ้าราคาอยู่เหนือเมฆหมอกไปก็ยิ่งดีนะครับสัญญาณซื้อที่ดีนะครับ 3. กลยุทธ์คาวเบรกเอาท์กลยุทธ์ที่3นั้นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะพยายามจับแนวโน้มระยะยาวตั้งแต่ช่วงแรกของแนวโน้มโดยจะซื้อหุ้นเมื่อราคาปิดอยู่เหนือก้อนเมฆคุโมและขายเมื่อราคาของหุ้นนั้นปิดต่ำกว่าก้อนเมฆครับคาวเบรกเอาท์ก็จะซื้อเมื่อราคาอยู่เหนือก้อนเมฆนะครับแล้วก็ขายเมื่อราคาอยู่ต่ำกว่าก้อนเมฆนะครับก็เป็นการใช้แนวโน้มระยะยาวนะครับในการเข้าซื้อนะครับ 4. กลยุทธ์คาวทวิสต์จะเข้าซื้อที่จุดกลับตัวของแนวโน้มซึ่งในกรณีกราฟเมฆหมอกอิชิโมกุคาวนั้นคือจุดที่เส้นเซนโคสแพน A และเซนโคสแพน B ตัดกันก้อนเมฆเปลี่ยนจากสีแดงเป็นเขียวหรือกลับกันเราจะซื้อหุ้นเมื่อเซนโคสแพน A ตัดขึ้นเหนือเซนโคสแพน B ก้อนเมฆเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวและจะขายออกเมื่อก้อนเมฆเปลี่ยนจาก
สีเขียวเป็นสีแดงครับก็มาดูกราฟนะครับในกลยุทธ์ที่4 คาวทวิสต์นะครับก็จะซื้อเมื่อเส้นเซนโคสแพน A เส้นสีเขียวนะครับตัดขึ้นเหนือเส้นเซนโคสแพน B เส้นสีแดงนะครับกลุ่มเมฆจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวนะครับคือขาขึ้นนะครับแล้วก็จุดขายก็คือเมื่อเส้นเซนโคสแพน A ตัดลงใต้เส้นเซนโคสแพน B นะครับครับก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ